ื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานครเป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อมบุคคลหรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีตการเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญเช่นไหนในครั้งนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อเทเวศกันค่ะเทเวศตั้งอยู่แถวถนนสามเสนมีถิ่นฐานใกล้กับบางขุนพรหมสมัยก่อนบริเวณเทเวศเป็นที่สวนมีคลองสำหรับใช้สัญจรและใช้เพื่อการเพาะปลูกที่มาของชื่อเทเวศมาจากชื่อของสะพานเทเวศนฤมิตสะพานเทเวศนฤมิตเป็นสะพานที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นปัจจุบันเทเวศเป็นที่รู้จักกันดีด้วยเป็นย่านการค้าขายต้นไม้นานาชนิดอีกทั้งยังเป็นตลาดสดที่มีของขายราคาถูกสถานที่ใกล้เคียงย่านเทเวศเช่นวัดนรนาถสุนทริการามถนนลูกหลวงถัดไปคือแหล่งรวมข้อมูลข่าวสารและตำรานานาชนิดหอสมุดแห่งชาติไม่ไกลกันที่ตั้งของท่าเทียบเรือพระที่นั่งเรียกกันว่าท่าวาสุกรี